ดอกคาเมเลียสวยงามคล้ายๆกุหลาบดอกไม้เมืองหนาวที่ออกดอกดกเต็มทรงพุ่มแต่ว่าร่วงโรยเร็วแต่ข้อดีก็คือดอกเขาจะออกเต็มไปหมดเลยนะคะดอกตูมก็ทยอยบานระยะเวลาการบานกันหมดฤดูกาลก็ยาวนาน แล้วก็ออกดอกตลอดปีแต่ว่าช่วงที่ดอกดกก็คือช่วงอากาศหนาวเย็นของที่นี่นะคะออสเตรเลียช่วงหน้าร้อนก็จะมีดอกบ้างแต่ไม่เยอะแล้วก็เขาตัดแต่งทรงพุ่มตลอดอยู่ในรูปทรงที่ที่เขากำหนดแต่ว่าก็จะ ถึงฤดูออกดอกถึงเวลาออกดอกก็จะออกดอกดอกแบบนี้ค่ะไม่ได้ปล่อยให้เป็นแบบว่าเป็นลําต้นแบบยืดยาวหรืออะไรเลยนะคะต้นที่ถ่ายทําเขาปลูกประดับหน้าวลิลาคับในรัฐนิวเซาแลประเทศออสเตรเลียออกดอกด,อก,ดอกตลอดเพราะว่าจะมาเห็นเห็นอยู่แทบทุกอาทิตย์เพราะว่า จะมาโยนโบลิ่งแล้วก็พบปะสังสรรค์เพื่อนๆที่ที่นี่นะคะถ้าปลูกที่บ้านเราก็จะคงจะไม่แน่ใจนะคะว่าจะเขาจะออกดอกเต็มทรงพุ่มแบบนี้ไหมแต่ว่าที่นี่เขาปลูกแบบไม่ต้องรดน้ำเลยนะคะดอกเยอะๆแบบนี้เลยค่ะ สวยงามมากดอกตูมก็สวยดอกบานก็สวยปลูกขยายพันธุ์ง่ายๆโดยการปักชำกิ่งสีขาวก็สวยค่ะแดงชมพูขาวสวยสวยมากแล้วมีชมพูออกโอรสด้วยนะคะสวยทุกสีเลยจริงๆ